วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับลำโพงบลูทูธนะครับราคาหลักร้อยนะครับก็ไม่เกิน300 บาทนะครับแต่ละร้านก็ราคาไม่เท่ากัน แต่ว่าโดยรวมที่ดูมาเนี่ยประมาณ200ถึง300 บาทนะครับคร่าวๆนะครับแต่ถ้าใครได้ราคาต่ำกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะครับก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะก็ลองไปดูที่ Lazada Shopee นะครับแล้วก็ในโลกออนไลน์นะครับมีหลายราคาให้เลือกเลยนะครับบางทีถ้าเราได้โค้ดส่วนลดก็ราคาไม่ถึง200 บาทนะครับมันอยู่ที่เราได้โค้ดส่วนลดแล้วก็ได้โค้ดส่งฟรีนะครับหรือว่าอาจจะมีโบนัสนะครับจาก Lazada อะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้มาให้ดูกล่องกันนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ารหัส XM5 Series นะครับตัวนี้เป็นลำโพงออกแนวคลาสสิกนะครับเป็นตู้ไม้นะครับตู้ไม้เล็กๆนะครับแล้วก็เป็นลำโพงที่ชาร์จแบตได้นะครับตัวนี้นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับแบตก็อาจจะอยู่ได้ประมาณถ้าเราเปิดแบบปกติวันหนึ่งสักนิดๆหน่อยๆก็2-3 วันถึง4 วันก็สบายๆก็คือว่าไม่ได้เปิดทั้งวันนะครับคือเปิดฟังเป็นช่วงๆเช่นตอนเช้ากลางวันนิดหน่อยตอนเย็นก่อนนอนเนี้ยก็ตามที่ลองก็ได้หลายวันอยู่นะครับมันก็อยู่ที่เราเปิดพลังงานเสียงเยอะหรือน้อยแล้วก็อยู่ที่แนวเพลงด้วยนะครับเบสเยอะเบสน้อยเสียงแซกเยอะอะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้ทีนี้มาให้ดูกล่องก่อนนะครับกล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับจำไม่ดีนะครับตัวนี้นะครับ XM5 Series นะครับเนี่ยดีไซน์เขาเลยนะครับขนาดลำโพงนะครับก็209คูณ95คูณ98มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ก็เน้นให้เราวางมือถือได้เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันนะครับตัวนี้เลยนะครับนี่เลยนี่คือตัวจริงของเขานะครับขนาดของเขาก็ดูโทรศัพท์นี่เลยนะประมาณโทรศัพท์เนี่ยครับ F11 Pro เนี่ยเอาวางได้เนี่ยประมาณนี้นะครับวางในแนวนี้หรือว่าแนวตั้งก็ได้แต่ตัวเนี้ยของผมมันมีเคสอยู่นะครับมันก็เลยวางไม่ค่อยได้นะครับถ้าจะวางได้ต้องใส่เคสบางๆนะครับผมเคสกันกระแทกมันหนานะเลยใส่ไม่ได้นะครับแค่เทียบให้ดูทีนี้นะครับด้านในนะครับตัวนี้ผมแกะดูมันก็จะมีลำโพงอยู่1 ลูกนะครับเนี่ยครับด้านในก็กวงๆแล้วก็มีแบตเตอรี่ประมาณก้อนเท่านิ้วชี้เนี่ยประมาณ1 ก้อนนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาคือ1ถ้าใครเก่งเรื่องลำโพงสามารถ modify นะครับหาลำโพงยี่ห้อดีๆนะครับเอามาวางได้นะครับแล้วก็เพิ่มแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาทำมากวงมากเลยครับตัวนี้นะครับสามารถอัปเกรดได้นิดหน่อยนะครับด้านล่างแบบนี้มีฐานสวยงามนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ถ้ามาในแนวนี้ผมเคยแกะขึ้นมาแล้วด้านในวงจรคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลำโพงในราคาหลักไม่เกิน300 บาทที่ว่าเสียงดีมากๆนะครับเสียงดีมากๆแต่ก็อย่างว่านะครับเราจะไปเทียบกับลำโพงราคาหลายพันมันก็ไม่ได้นะครับก็ตามเกียรตินะครับแต่ถามว่าหลักร้อยเนี่ยถ้าในราคาไม่เกิน300ตัวเนี้ยมันก็ไม่มีตัวไหนสามารถกินมันลงได้ง่ายๆนะครับอาจจะมีนะครับแต่กินมันไม่ลงง่ายๆนะครับเพราะว่าเสียงเขาดีมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงครับเสียงเขาจะถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้แบตเตอรี่กล้องที่ผมใช้ถ่ายก็เริ่มจะหมดนะครับเดี๋ยวก็สงสัยต้องได้ปิดคลิปนะครับถ้าเกิดใครจะหาลำโพงดีๆในราคาไม่เกิน300ลองไปหาดูนะครับ
จำรหัสเข้าไว้ดีนะครับนี่เลยนะครับ XM5 Series นะครับลำโพงดีราคาเบาๆนะครับราคาไม่เกิน300 บาทนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนที่แบตจะหมดนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับนี่เลยนะครับจะลำโพงยี่ห้อนี้นะครับให้ไปลองใช้ดูนะครับสวัสดีครับ